ごめんね。เพิ่งออกกำลังกายเสร็จค่ะทุกคนวันนี้อากาศร้อนมากแล้วนินก็คือไม่ได้เปิดแอร์ออกกำลังกายหัวเหม็นหัวมันหัวเหนียวมากๆนะคะวันนี้คงต้องแบบสระผมแล้วปกตินินจะขี้เกียจสระผมเองเพราะว่าเราเป็นคนผมยาวไงเราก็จะไปสระร้านแต่วันนี้ดิฉันจะสระผมเองนะคะเพราะว่ามีโปรดักต์ตัวใหม่อยากจะมาลองพร้อมๆกันให้เพื่อนๆดูค่ะก็คือเป็นโดปตัวนี้เลยเป็นโดปสูตรใหม่เล่าให้ฟังก่อนว่าก่อนอันเนี้ยนินเคยใช้แชมพูของโดปแล้วนินชอบกลิ่นมากๆแต่ผลลัพธ์มันแบบยังไม่ค่อยว้าวอะค่ะก็เลยหยุดใช้ไปแต่ว่าตอนนี้ทางโดปเขาปรับสูตรแชมพูใหม่น่าสนใจมากๆคือทางโดปอะเขาเคลมเลยว่าสูตรเนี้ยปรับปรุงตามฟีดแบ็กของผู้บริโภคต้องการอะไรไม่ชอบอะไรชีปรับปรุงออกมาใหม่แล้วกลายเป็นสูตรนี้ค่ะนินมองว่าทางแบรนด์ค่อนข้างใส่ใจเหมือนกันเนาะเขาแบบฟังเสียงฟีดแบ็กผู้บริโภคแล้วก็นำฟีดแบ็กเหล่านั้นไปปรับปรุงพัฒนาสูตรใหม่นะคะสูตรใหม่ของเขามันจะดีไหมก็ยังไงเดี๋ยวเราไปสระผมแล้วก็ลองใช้ไปพร้อมๆกันดูนะคะเนี่ยเขาเขียนไว้เลยว่าเนลใหม่เป็นแชมพูกับคอนดิชเนอร์นะคะขอแอบดมกลิ่นแป๊บเอาจริงๆอ่ะกลิ่นก็คือเป็นกลิ่นซิกเนเจอร์ของโดปเหมือนเดิมนะส่วนสูตรนั้นจะเลิศจริงหรือเปล่าก็ไปสระผมกันเลยดีกว่าไม่ไหวแล้วหัวเหนียวมากเอาล่ะไปสระผมกันสระผมเสร็จแล้วนะคะทุกคนขอพูดเลยว่าความประทับใจแรกที่เราได้จับเนื้อแชมพูพอขยำเนื้อแชมพูลงไปบนผมแล้วอะค่ะมันมีความหยุ่นๆนะคะเป็นเนื้อเซรั่มมีความบางเบาสบายหัวเวลาสระแล้วว่ามันไม่ทิ้งความมันบนหัวนะคะสระง่ายมากๆเลยเวลาขยับบนผมแล้วผมมันจะแบบนิ่มๆลื่นๆค่ะด้วยความที่ตัวสูตรใหม่ของโดปเนี่ยเป็นเซรั่มอนุภาคเล็กซึมลึกแก้ไขปัญหาผมตรงจุดด้วยนะเราชอบกลิ่นนะคะกลิ่นยังหอมเหมือนเดิมเป็นซิกเนเจอร์ของโดปเลยแล้วก็นิดเอามือสางผมแบบนี้ออกมานะคะไม่มีผมร่วงติดมือมาด้วยเอาล่ะเดี๋ยวเรามาเป่าผมกันนะคะเป่าผมเสร็จแล้วนะคะผมหอมมากจริงๆทุกคนแล้วก็นินชอบที่ผมนิ่มลื่นมากๆปกติแล้วว่าเวลาสระผมเองอะนินจะไม่ได้รู้สึกเบาสบายหัวมากต้องไปสระที่ร้านถึงจะรู้สึกว่าหัวโล่งเบาสบายหัวเป็นครั้งแรกที่สระผมเองที่บ้านเรารู้สึกว่าหัวมันโล่งมันเบามันสบายอะทุกคนหลังจากใดผมแล้วนะคะปลายผมคือไม่มีแห้งเลยดูดิเฮ้ยดูความเงาดูตรงโคนศีรษะนะคะไม่มีความมันหลงเหลืออยู่นะก่อนหน้านี้นะคะนินมีอาการหนังศีรษะแห้งแล้วก็จะเป็นรังแคขุยๆนะคะแต่อันนี้คือหลังสระแล้วก็คือไม่เห็นอาการขุยๆบนหนังศีรษะเลยอะเวอร์มากสูตรใหม่คือเวอร์มากจริงๆอุ้ยผมสวยดูดิดูว่าโฆษณาแชมพูโดมต้องคิดแล้วป่าว่าใครจะเป็นพรีเซนเตอร์แชมพูคนต่อไปผมสวยขนาดเนี้ยดูดิขอสรุปโดยรวมเลยว่าฟีลลิ่งหลังสระแชมพูโดปสูตรใหม่มันดีกว่าเก่ามากจริงๆขอบพระคุณมากๆที่ปรับสูตรแล้วก็รับฟังฟีดแบ็กจากผู้บริโภคเอาไปปรับใช้จริงๆแล้วมันก็ดีขึ้นมากๆจริงๆอย่างที่เห็นชอบมาก Girl, I see your face everywhere. When I'm going out, you'll be there. 'Cause everything reminds me of you. I can't take no more. Girl, I think I'm losing my mind. Try to go to work, but I lost track of time. เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆกับผลลัพธ์ของโดปสูตรใหม่มันเลิศมันปังเนาะดิฉันมีผมสวย
นุ่มหอมแล้วนะคะก็อยากจะเชิญเพื่อนๆมาเข้าแก๊งผมสวยด้วยกันค่ะทางโดมนะคะเชิญชวนเพื่อนๆทุกคนค่ะมาคอมเมนต์ร่วมสนุกกันนะคะกับกิจกรรมกติกาง่ายๆเลยเพียงคอมเมนต์3คำให้กับโดปสูตรใหม่พร้อมติด hashtag dope from your voice 3คำของใครเนี่ยปังโดนใจพวกเรานะคะก็รับไปเลยค่ะแชมพูสูตรใหม่จากทางโดปเอาไปให้ลองใช้ถึงบ้านเลยค่ะความสนุกยังไม่หมดแค่นี้นะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ได้โดปสูตรใหม่ไปลองที่บ้านแล้วอะอย่าลืมเขียนตกแต่งลวดลายลงบนขวดโดปแบบนี้ด้วยนะคะเก๋ๆน่ารักมีขวดเดียวบนโลกเพราะว่าเป็นฝีมือเราค่ะพอตกแต่งสวยงามแล้วเนี่ยเราจะเก็บไว้ดูคนเดียวไม่ได้ค่ะทุกคนเราจะต้องแชร์ให้โลกรู้ค่ะอย่าลืมนะคะถ่ายรูปคู่กับขวดเก๋ๆสับๆมาด้วยนะคะและรูปนั้นนะคะจะถูกนำไปโพสต์คู่กับนินค่ะบน IG Blacklist Secret ได้มีโอกาสได้ลองใช้แชมพูสูตรใหม่จากโดปแล้วเนี่ยก็ยังได้มีโอกาสโพสต์ภาพเก๋ๆลงบน IG Blacklist Secret ด้วยนะคะตื่นเต้นมากเลยว่าใครจะมาเป็นแก๊งผมสวยกับดิฉันอย่าลืมมาร่วมสนุกกันเยอะๆนะคะดิฉันรอดูเลยว่าใครจะเป็นสมาชิกแก๊งผมสวยสำหรับวันนี้นินก็ไปแล้วนะคะไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะ